กระปูนากระปูพระราชินีไปเก็บมาแต่ให้แต่นาเนาะแล้วก็จะมากินข้าวเช้ากันอันนี้ก็อุ่นเนื้อกินสักอันช่วงนี้มีแต่อุ่นเนื้อกินหลายอย่างอันนี้ก็อุ่นแกงหน่อไม้วันที่3มันเฮาก็อุ่นเนื้อกินนี่เนาะกิจวัตรประจำวันเฮาอุ่นเนื้อกินก็เลยให้พี่น้องได้ดูนะคะดูกันเป็นกับเขา